ยกับแก๊งชนีพาเที่ยวนะคะวันนี้เรามาถึงเกาะห้องถ้าจะสังเกตอุ้ยแม่เข้าด้านนู้นนะคะแล้วก็จะเป็นเหมือนลากูนล้อมรอบซึ่งน้ำในนี้เนี่ยนิ่งมากๆแต่เสียดายที่วันนี้ฝนตกนะคะยังไงบอกญาติที่เราเข้านะจะเคยเราไปลอยคอค่ะที่เหลือยังโอเคไหมคะส่งสัญญาณโอเคกันหน่อยค่ะพี่นัทโอเคไหม